ครับก็สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกๆคนวันนี้ครับเป็นกิจรายการพิเศษนะฮะจากเกมเป็นจริงผ่านจอนะครับวันนี้โอ้โหต้องรีบไลฟ์สดเลยนะครับไม่ใช่ไลฟ์สดถึงต้องรีบมันอัดคลิปเลยนะครับวันนี้ครับจะได้เรือลำใหม่แล้วนะครับโอ้โหดีใจมากๆเลยฮะนั่งเล่นมาครึ่งวันแล้วฮะเรือที่ใฝ่ฝันนะฮะนี่ฮะเรือคิปแบรนด์นะฮะเรือลำใหม่นะฮะอู้นะฮะ นี่ฮะหลายป้อมปืนนะกำลังจะวิจัยนะเมื่อกี้เพิ่งได้นะฮะตรงวิจัยตรงนี้36,500นะฮะกดวิจัยมั่งเลยปุ๊บเอานี่ครับผมก็จะมีเรือของผมไม่ใช้นะฮะหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ยทำไมผมไม่มีอ๋อต้องซื้อตรงนี้ต่อนะโอ้โหลำละ2,65,000 บาทนะฮะอันนี้เพิ่งต่อใหม่นะครับมาจากอเมริกานะฮะใช้งบส่วนตัวนะฮะไม่ใช่งบรัฐบาลนะฮะอย่าเข้าใจผิดนะฮะอันนี้ ซื้อมาไว้ใช้ในราชการเองเลยนะฮะเราจะไปลองเล่นกันเลยนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับเรือลำใหม่นะครับมีเครื่องบินนะครับเครื่องบินชี้เป้าด้วยนะฮะเครื่องบินชี้เป้าเนี่ยลำสีเหลืองนะครับจะออกรบกันเลยนะฮะโอ้ดีได้เรือลำใหม่ครับเพิ่งต่อใหม่สดๆร้อนๆนะฮะไม่ต้องรออนุมัติจากครมหรืออะไรเนี่ยนะครับอนุมัติด้วยตนเองนะครับเล่นทั้งวันนะครับกว่าจะได้เรือลำนี้มานะฮะ แต่จริงๆเนี่ยมันจะต้องถ้าเติมเนี่ยมันก็ต้องเอาอะไรนะเหรียญไอ้ทองนั้นไปแลกเป็น EXP ด้วยกว่าจะเล่นได้นะฮะก็5 รอบอะถึงจะได้1,000 EXP ประมาณอะโอ้เล่นมา2-3 วันแล้วอยากได้มากลำเนี้ยมันสวยดีฮะลำเก่ามันดูโบราณเกินไปอะอยากลองดูลำนี้นะฮะเป็นยังไงมั่งนะฮะแต่พูดถึงเกมมันก็ยังถือว่าโหลดช้าอยู่เหมือนเดิมอะเข็มของ World of Warship เนี่ยยังถือว่าโหลดช้าต้องใช้มันน่าจะเกี่ยวกับสเปคคอมด้วยล่ะนะในการโหลดนะครับแต่ละแผนที่เนี่ยต้องใช้เวลาพอควรนะครับเพื่อนเราไปแล้วในแผนที่จอเรดาร์เราแต่เรายังไม่ไปเลยนะครับต้องรอสักครู่นะฮะเดี๋ยวลองเรือลำใหม่นะฮะว่าคุ้มค่าหรือเปล่านะฮะกับการที่เฝ้ารอมานานเอานะครับก็ใกล้ได้เวลาแล้วนะครับเราจะทำการลบนะครับกับเรือลำใหม่นะครับอันนี้นะฮะจะไปยึดอะไรนะฮะจะไปทำลายค่าศึกนะครับกองเรือของไปทำลายกองเรือของฝ่ายค่าศึกนะฮะโอ้ทำไมโหลดนานจังมาแล้วถ้าอย่างนี้มาแล้วอ่าเรือลำใหม่อู้สุดยอดมากครับลำนี้ภูมิใจนำเสนอเลยอู้ดูฮะอ้าวทำไมมันมีป้อมปืนน้อยจังอ๋อมันที่มันมีป้อมปืนน้อยอ่ะเพราะว่ามันเอามารวมกันนะฮะแต่ละป้อมปืนเนี่ยมันที่นับได้มันมี4 คูณ 3เท่าไหร่นะ12ป่ะ4 3 12นั่นแหละมีอากาศยานด้วยนะฮะปล่อยเครื่องบินมาฟิวเครื่องบินเรานะฮะโดนปล่อยออกแล้วนะฮะบินไปชี้เป้านะฮะชี้เป้าค่าศึกเดี๋ยวจะลองยิงดูนะฮะเป็นยังไงบ้างไม่เลวครับไม่เลวครับถือว่าป้อมปืนก็หันได้ทุกด้านนะเราจะลองดูนะฮะโอ้โหลำใหม่สุดแต่ว่าลำเนี้ยจะไม่มีตอร์ปิโดนะไอ้ปุ่มตัวทีนี่คืออะไรอ่ะตัวทีตัววายอุ้ยโอ้ยไอ้หนูอืมอุ้ยดูฮะอูกระสุนสวยขึ้นมากอ่ะเอามาลบอุ้ยเรือลำใหม่แล้ว
อุ้ยโดนเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยเอ้ามาสู้เหมือนกันนะสู้นะฉันสู้นะเรือจันบานด้วยครับลำนี้อุ้ยไฟไหม้เลยหันคือว่าถ้าสองป้อมปืนนี่ก็ยิงไปได้6 นัดอุ้ยไฟไหม้อีกแล้วอะไรอะทำไมไฟไหม้บ่อยจังเลยลำนี้มันก็ดีนะฮะถ้าเกิดว่าเราดีอ้าวมาอุ้ยเจ็บเหมือนกันแลกกันหนีก่อนเราก็หนีก่อนไฟไหม้ฮะอันนี้เรายังไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะเรืออาจจะกากไปหน่อยตอนนี้เรายังไม่ได้ปรับแต่งอะไรเรือกากไปหน่อยนึงไม่หน่อยนึงไงโดนเขาไล่ยิงอยู่เนี่ยลูกโอ้โหตอร์ปิโดมาจากไหนลูกใครยิงตอร์ปิโดใส่มันยิงตอร์ปิโดใส่เราเหรอเมื่อกี้เนี่ยมาแลกกันเอาดิแลกกันเราไฟไหม้มาลูกที่ยิงโอ้ยไม่ยิงมาเราโอ้เฮ้ยปล่อยตอร์ปิโดใส่เราแล้วอุ้ยจมเลยของเราอะแต่มึงก็ดีนะเรือลำนี้มันก็เกือบจมอ่ะโอ้แต่ว่าก็ดีอ่ะจมไปเลยเรือเราเครื่องบินเราก็โดนสอยร่วงจบเลยครับอ๋อป้อมปืนหนึ่งมี3 กระบอก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วก็มีปืนที่มันยิงเองอัตโนมัติด้วยใช่ป่ะเมื่อกี้เห็นอะปืนต่อสู้กัดยานอะถือว่าดีครับถือว่าคุ้มค่าครับกับการเฝ้ารอนะฮะโอ้ตะแคงดูสวยงามมากไปดูเพื่อนหน่อยอุ้ยทำไมกระสุนเพื่อนมันสีเนี่ยอุ้ยเรือเพื่อนก็เหมือนของเราเลยอะไหนโอ้ก็ได้ลำใหม่มาวันนี้ก็ยังไม่เห็นผลพอควรนะแมตช์นี้เดี๋ยวลองแมตช์หน้าดูอีกดีกว่างั้นพักไว้ก่อนตรงนี้เดี๋ยวลองแมตช์หน้าหรือว่าตอนยิงเวลาตอนยิงเราต้องเปลี่ยนเป็นกระสุนเจาะเกาะเรือของข้าศึกเหลืออยู่1 ลำนะฮะเรือของเขาก็เหมือนกับคล้ายๆกับของเราอ่ะนะคือมีป้อมปืนก็ใช้ได้อยู่เหมือนกัน3-4 ป้อมมันก็ยิงป้อมปืนเยอะครับเรืออย่างเงี้ยพวกเรือลาดตระเวนเดี๋ยวรอแบตต่อไปเลยกันเราก็จะออกรบกันอีก1 รอบนะครับสำหรับค่ำคืนนี้กับเรือรบลำใหม่ของเรานะฮะก็วันนั้นมีคนถามว่าสหราชอาณาจักรที่ผมเรียกที่เรือคือเรืออังกฤษมันคืออะไรสหราชอาณาจักรจริงๆมันก็คืออังกฤษนั่นแหละแต่จริงๆแล้วคำว่าอังกฤษกับสหราชอาณาจักรมันมีความหมายต่างกันนะสหราชอาณาจักรเนี่ยมันก็คือประเทศที่รวมกันนะครับมันก็มีพวกอังกฤษสกอตแลนด์แล้วก็เวลนะฮะไอร์แลนด์เหนือครับรวมกันเป็นสหราชอาณาจักรนะฮะก็เป็นต้นแบบของราชนาวีไทยนะพวกอังกฤษเนี่ยเป็นต้นแบบของกองทัพเรือไทยนะฮะซึ่งสมัยก่อนนะฮะท่านเสด็จเตี่ยของเรานะครับกรมหลวงชุมพรท่านได้ไปร่ำเรียนวิชาจากอังกฤษมานะครับมาพัฒนากองทัพเรือของไทยนะครับก็ธรรมเนียมนะครับพวกธรรมเนียมประเพณีก็จะคล้ายๆของเน้นไปทางอังกฤษนะฮะของไทยเราเนี่ยทหารเรือไทยเราเนี่ยแล้วก็อะไรนะ
เพราะสงครามของไทยใช่ไหมเกี่ยวกับเรือก็จะมีรอส112นะเดี๋ยวหาข้อมูลมาให้เลยครับวันนี้รอ112ก็คือว่ามันเป็นเกี่ยวกับประเทศไทยนั่นแหละนะครับมีฝรั่งเศสเนี่ยฝรั่งเศสนี่มันตัวดีมากเลยสมัยก่อนเนี่ยคือใครชอบฝรั่งเศสเนี่ยผมไม่ชอบอะคนหนึ่งอะคือเรื่องของเรื่องคือมันมาจากมีลำเรือ2 ลำนะฮะเรือ2 ลำก็เรือของมันก็สมัยก่อนเนาะฝรั่งเนาะเรือมันก็ดีมันเอาเรือ2 ลำของมันมานะครับฝ่าสันดอนนะครับเข้ามาทางปากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็คือสมุทรปราการแหละผ่านป้อมพระจุลนะครับทางเราก็ได้ยิงสู้กับมันไปอ่ะนะฮะจนมันก็สู้ต้านทานมันไม่ได้หรอกเพราะว่าเรือของเขาก็ดีอ่ะผ่านมาแล้วมันก็มาเข้ามาถึงมาจอดในพระนครได้นะสมัยก่อนเขาเรียกพระนครนะฮะก็การศึกครั้งนั้นเราทำให้เราเนี่ยต้องเสียเงินประมาณ1 ล้านอ่ะเป็นล้านอ่ะถ้าพูดถึงในสมัยนั้นนะเป็นล้านเลยไม่ถึงล้านหรอกประมาณ1 ล้านถึงเกือบ2 ล้านอ่ะนะฮะเราต้องเสียดินแดนนะฮะดินแดนฝั่งแม่น้ำโขงนะฮะให้กับเขาไปนะฮะแล้วว่าเบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆอ่ะฝรั่งเศสมันก็ยึดเมืองจันทบุรีไปด้วยนะจนกว่าไทยเราจะเสียเขาเรียกว่าเสียค่าปรับครบนะครับตอนนั้นอ่ะไอ้ฝรั่งเศสเนี่ยมันมันจริงๆนะฮะฝรั่งเศสเนี่ยไม่อยากจะพูดนะฮะพูดแล้วรักชาติขึ้นมาทันทีเลยนะฮะถ้าเจอเรือฝรั่งเศสผมจะยิงมันก่อนเลยนะฮะส่วนอีกวิกฤตการณ์หนึ่งใช่ไหมชุดทาวีเกาะช้างอ่ะก็ก็ได้บอกไปแล้วไงก็ฝรั่งเศสเจ้าเดิมนี่แหละฝรั่งเศสเจ้าเดิมนี่แหละมันมันมาลุกล้ำบ้านเราเนี่ยแถวเกาะช้างเนี่ยจังหวัดตราดเนี่ยเมื่อวันที่รู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะเราเคยไปนะเราเคยไปสรุดีด้วยในวันที่17 มกรานะฮะก็ถือว่าเป็นการรบครั้งใหม่นะตอนเป็นสมัยนั้นถือว่าเป็นการรบทางเรือครั้งแรกของไทยเลยนะฮะครั้งเดียวด้วยนะฮะที่ว่าไทยเราร่วมรบกันแบบนั้นนะฮะก็ของเราก็หลักๆก็คือมีเรือหลวงธนบุรีนะฮะเรือหลวงสงขลาเรือหลวงชลบุรีเรือหลวงระยองพวกนี้นะฮะออกสู้ศึกนะฮะของฝรั่งเศสก็คือเรือลามอสปิเก้นะฮะซึ่งตอนนั้นอ่ะระวางขับน้ำของเรือของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะจะโอ้โหค่อนข้างดีกว่าของเราเยอะเลยอ่ะเออแต่เราก็สามารถคือทหารเรือเราอ่ะต้องยอมรับเลยว่าสู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีมากเลยครับเอาชัยชนะแล้วเหรออันนี้โอ้มันโหลดนานน่ะคือมันโหลดนานเนี่ยเดี๋ยวเราออกอีกครั้งหนึงเถอะผลของการรบเหรอรู้สึกไทยจะเสียเรือไป3 ลำมั้งก็คือเรือหลวงธนบุรีเรือหลวงสงขลาชลบุรีทหารเสียชีวิตประมาณ30 กว่าคนถ้าจำไม่ผิดนะ30 กว่าคนนะฮะก็มีผู้การเรือด้วยนะผู้การเรือนะฮะหลวงพร้อมหรือเปล่าคุณหลวงพร้อมเนี่ยแหละคุณหลวงพร้อมคือจริงๆอะถ้าใครเรียนรู้ประวัติศาสตร์อะเราจะทำให้เรารักชาติมากๆนะก็ฝากไว้นะครับเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะฮะวันนี้ก็รู้ประวัติศาสตร์ไปอีกอย่างหนึ่งอีกขั้นหนึ่งนะฮะไทยมีเรือดำน้ำไหมไทยประเทศไทยเคยมีนะฮะเรือดำน้ำอ่ะไม่ใช่เรือดำน้ำนี่มันเป็นเรือดำน้ำลำอันนี้นะเพราะว่าเรือดำน้ำเนี่ยเรือดำน้ำเนี่ยมันมีมาก่อนแล้วเมื่อก่อนอ่ะ2 ลำแค่นี้เราก็ห่างเหินมาเป็นเกือบหลายปีแล้วอ่ะ
70-80 ปีแล้วมั้งตั้งแต่สมัยสงครามโลกนู่นน่ะเพราะว่าเป็นเรือลำน้ำของญี่ปุ่นมั้งก็ประมาณน่ะแบบ70 ปีอ่ะเมื่อก่อนมันก็มีเรือมัจฉานุกับเรืออะไรนะอ๋อเมื่อก่อนมี4 ลำนะเมื่อก่อนมี4 ลำมัจฉานุวิรุณสินสมุทรแล้วก็พายชุมพลนะฮะคือการตั้งชื่อเรือของกองทัพเรือไทยเนี่ยก็จะมีหลักเกณฑ์ในการตั้งนะถ้าเป็นพวกเรือดำน้ำเนี่ยก็จะเป็นพวกสัตว์ในวรรณคดีนะฮะพวกอย่างเงี้ยมัจฉานุวิรุณสินสมุทรพายชุมพลพวกเนี้ยนะครับก็ก็เราเคยมีนะแต่เราก็ห่างหายไปจนมาเนี่ยเร็วๆเนี่ยก็มีข่าวว่าครม.อนุมัติใช่ไหมเราก็จะได้เรือดำน้ำของจีนมานะฮะแต่ว่าในเกมนี้ยังไม่มีนะฮะก็ต้องรอต่อไปนะฮะเกมนี้แต่ต่างประเทศมีแล้วนะอันนี้คือรอมันคูลดาวน์อ่ะนานมากๆเลยไม่ได้เล่นหรอกมั้งวันนี้ถ้าไม่ได้เล่นถ้าตามนี้เล่นไม่ได้ก็พอแค่นี้ก่อนแหละวันนี้น้อยใจแล้วต้องไปหาร้านคอมดีๆต้องไปกู้สากลมาซื้อคอมดีๆมั้งวิได้เล่นแล้วมั้งเนี่ยโหลดอย่างเงี้ยก็ขอสักตาเถอะนะก่อนจะนอนคืนนี้อัดดึกไงดีใจมากๆครับเพิ่งได้เรือวิได้เล่นแล้วถ้ามาอย่างนี้ได้เล่นแน่ๆถ้ามาอย่างเงี้ยคือได้เล่นอาจจะยาวไปหน่อยนะวันนี้คือก็มีสาระมั่งแหละพูดตรงๆก็แต่อะไรนะจริงๆอ่ะมีทอล์กนะทอล์กถ้าใครว่างๆก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะปิ่นดอกไม้04 PINDOKMAI 04เข้ามาคุยกันได้นะฮะแต่จะปิดเสียงไว้อะไรนะสมัยก่อนก็สมัยก่อนอ่ะเขารบกันทางเรือสงครามอ่ะเพราะว่าอย่างประเทศหนึ่งอ่ะอย่างประเทศหนึ่งมันก็ไม่ได้อยู่ติดกันใช่ไหมอเมริกากับญี่ปุ่นอย่างเงี้ยแล้วเวลาเขาเคลื่อนพลเขาจะเคลื่อนทางไหนล่ะรถถังมันก็มีเรือระบายพลอ่ะเคยเห็นป่ะเรือหลวงอ่ะมันจะมีเรือระบายพลพวกเรือบรรทุกเรือลำเลียงอ่ะรถถังมันสามารถเข้าไปอยู่ในนั้นได้แล้วมาถึงเขาก็ไปไปลงที่ชายหาดก็เหมือนญี่ปุ่นนะมันยกพลขึ้นบกฝั่งไทยอ่ะจำได้ไหมก็นั่นแหละเห็นป่ะทำให้เมื่อก่อนทหารเรือนี่ค่อนข้างจะบิ๊กมากเลยทุกที่ทุกประเทศอะทหารเรือจะค่อนข้างที่สำคัญมากโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยคือมันจะเคลื่อนพลไปไหนเนี่ยเรือสำคัญที่สุดอันนี้เราก็หลบกันก่อนนะฮะมันก็ยิงเรามาอย่างเงี้ยอุ้ยอะไรอะเรือเราพังอะปล่อยเครื่องบินไปก่อนเครื่องบินจ๋าอุ้ยเครื่องบินเราทิ้งระเบิดได้ด้วยเหรอเพิ่งจะรู้นะอุ้ยหลบก่อนค่อนข้างที่จะโอเคเวิร์กอะเรือลำเนี้ยแต่ว่าเราก็ต้องมันก็เปราะพอควรอะนะถ้าสู้กับเรือประจันบานอะเอาละเราได้เวลาสมควรที่จะยิงมันแล้วนะฮะเราก็จะยิงมันมั่งนะฮะอย่าให้มันยิงเราอย่างเดียวนะฮะอุ้ยสวยมากนะครับกระสุนมันเป็นเนี่ยมันเป็นเรือประจันบานหรือเปล่าอุ้ยไฟไหม้ดับก่อนอุ้ยมันยิงเราทางไหนอุ้ยคือเราต้องดูเรือเรามันเปาะนะฮะแต่ว่าป้อมปืนเยอะเกินนะฮะยิงมันเราต้องวิจัยไปเรื่อยๆคือไม่ได้เตรียมอะไรเลยคือวันนี้ดีใจมากคืออยากได้เรือลำนี้มาแล้วมันมาแล้วยิงมั่งเลยมึงนี่อันนี้น่าจะเป็นเรือของเยอรมันนะเยอรมันของท่านฮิตเลอร์นะฮะฮิตเลอร์ผู้นำของนาซีนะฮะ
จีนเรือของจีนนี่นะจริงๆเรือของจีนมันก็ดีนะใช้ว่าจีนมันของเก๊อะมันอย่าไปคิดว่าจีนมันของเก๊เสมอไปนะเขาก็ทำดีนะจีนน่ะถ้าไม่ว่าจีนของเก๊ก็โอ้โหก็เป็นถ้าพวกโทรศัพท์มันก็ของเก๊อะหัวหัวเว่ยไม่ของจีนจริงๆไม่ได้ก๊อปหัวเว่ยของจริงนะนั่นน่ะไม่ของก๊อปเว้ยอุ้ยแล้วดูมันยิงเราอ่ะจมเลยอ่ะโอ้แสดงว่าเราต้องไม่นั้นเราต้องไม่แลกกับมันน่ะเอาล่ะวันนี้พอหอมปากหอมคอ20 นาทีแล้วโอ้ยาวกว่าเพื่อนเลยเป็นคลิปที่ยาวที่สุดเลยนะเนี่ยว่าได้เรือลำใหม่มาไงของกองทัพเรือสหรัฐนะครับเป็นเรือคิปแลนนะครับชั้นที่เท่าไหร่นะ5 ป่ะวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเราจะไปพร้อมกับความพินาศของเรือเรานะฮะฝันดีนะครับวันนี้อุ้ยหัก2 ท่อนเลยอย่างไททานิกอ่ะบ๊ายบายฝันดีนะครับขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามนะ